คุณเคยเห็นบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้ไหมไม่ว่าจะเป็นพูดคุยคนเดียวยิ้มหัวเราะคนเดียวพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงทำพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องต่อสภาพแวดล้อมคนส่วนใหญ่เมื่อเห็นพฤติกรรมแบบนี้มักจะคิดว่าเป็นคนทั้งหมด2ประเภทประเภทแรกก็คือเป็นคนบ้าคนสติไม่ดีประเภทที่2ก็คือเป็นคนที่ติดยาเสพยาน้อยคนนักที่จะมองว่านี่คืออาการของโรค Asperger Syndrome สวัสดีครับทุกคนเรายังอยู่ในชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P. สุรเชษฐ์ครับสำหรับตอนนี้คือตอนที่ 4 มีชื่อตอนว่าพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติไม่สนใจสภาพแวดล้อมนี่คือหนึ่งในอาการของโรค Asperger ที่เข้าใจได้ยากที่สุดแล้วนะครับก็คือจะมีอาการที่ว่าพูดคุยกับเพื่อนคนเดียวอะไรแบบนี้พูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการอะไรแบบนี้ก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมถ้าเป็นในวัยเด็กเขาอาจจะเรียกว่าคุยกับแม่ซื้ออะไรแบบนี้ครับแต่ว่านั่นแหละก็คือนะก็คือมันก็พูดยากนะครับก็คือก็อาจจะเป็นในวัยเด็กไงแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้อาการก็จะดีขึ้นจนหายไปเนาะแต่ว่าด้วยเด็กกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าโตขึ้นมาก็ยังมีอาการเหล่านี้อยู่บ้างนะครับก็ยังติดตัวได้ก็คือหลักๆก็คือเหมือนกับพูดคุยกับคนในจินตนาการอะไรเงี้ยยิ้มคนเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับคือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมอะเหมือนกับว่ามีการคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงคือคนปกติจะแค่จินตนาการใช่ไหมว่าแบบอาจจะจินตนาการว่ามีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้แต่เขาแค่จินตนาการแต่คนกลุ่มนี้จะถึงขนาดที่พูดคุยกับคนกลุ่มนั้นเลยมีปฏิสัมพันธ์กับคนแบบนั้นในจินตนาการเลยทั้งที่จริงๆแล้วคนคนนั้นน่ะไม่มีตัวตนอยู่จริงเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันครับว่าอะไรเป็นมายังไงกันเนาะผมขออนุญาตเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็นานมาแล้วเนี่ยได้มีเด็กคนหนึ่งนะครับตั้งแต่วัยเล็กๆตั้งแต่ปฐมวัยตั้งแต่3 ขวบ 4 ขวบเนี่ยเขาชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบยุ่งกับใครไม่ว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยจะทำอะไรจะวาดรูปดูการ์ตูนนะครับเล่นบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่สนใจเขาชอบอยู่คนเดียวขอแค่อย่างเดียวคือขอแค่มีมุมเล็กๆมุมหนึ่งให้นั่งอยู่คนเดียวก็พอหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาพูดคุยคนเดียวครับเขาอาจจะแบบปากแบบเหมือนกับพูดคุยกับคนจริงๆอ่ะแต่ว่าไม่มีคนคนนั้นอยู่จริงก็คือแบบทำปากคุยอะไรเงี้ยหรือว่าพูดคุยแบบมีเสียงเหมือนกับมีการโต้ตอบสนทนามีปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆทั้งที่จริงๆคนคนนั้นน่ะไม่มีตัวตนอยู่จริงหลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่าเขาอาจจะเหงาเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถึงแม้ว่าเขาชอบนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนเนี่ยแต่เขาไม่เคยเหงาเลยเพราะเขามีเพื่อนในจินตนาการนี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจจะต่างจากเด็กปกติหน่อยจริงๆอะธรรมชาติของเด็กวัยนั้นน่ะมันก็มีการพูดคุยคนเดียวอยู่แล้วครับแต่ว่ามันจะไม่เยอะขนาดนี้มันจะพูดคุยกับเพื่อนจริงๆด้วยมันจะคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในชีวิตจริงด้วยแต่เด็กคนเนี้ยแทบจะไม่ยุ่งกับใครเลยไม่ชอบคือถึงแม้ว่าจับเขาให้เขาไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนแต่ว่าเขาก็ไม่อยู่เขาก็ออกมาอยู่ดีหรือถ้าเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาก็ไม่เล่นกับเพื่อนเขาก็นิ่งๆอย่างนั้นแล้วก็นั่งพูดคุยคนเดียวโดยที่ไม่สนใจคนอื่นๆไม่ว่าเพื่อนคนอื่นอาจจะถามอะไรมายิงคำถามอะไรมาชวนคุยเขาก็อาจจะแบบเหมือนไม่ได้ยินบ้างหรือได้ยินบ้างแล้วก็ตอบกลับไปด้วยภาษาของเขาเพราะว่าเขาคุยกับคนอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงแต่ว่าเขาอะเหมือนกับว่าพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับคนคนนั้นอยู่จริงๆเลยนี่คือสิ่งที่เด็กคนนี้เป็นนะครับเมื่อโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยกับจินตนาการอย่างอื่นอีกเช่นโต๊ะเก้าอี้เตียงอาจจะแบบมีอารมณ์ประมาณว่าแบบสวัสดีโต๊ะสวัสดีเก้าอี้สวัสดีเตียงเตียงเธอเป็นไงบ้างอะไรแบบนี้พูดคุยกับสิ่งไม่มีชีวิตให้มันเหมือนกับมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาคือเหมือนกับว่าสิ่งนั้นเหมือนกับโต๊ะเก้าอี้เตียงมีชีวิตและมีปฏิสัมพันธ์กับเขาขึ้นมาจริงๆครับนี่คือเด็กคนนี้เป็นเนาะเขาก็เป็นแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงชั้นประถมศึกษาก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะสิ่งที่คนอื่นเห็นเนี่ยคือเวลาพักเวลาอะไรเนี่ยเขาไม่ต้องการอย่างอื่นเลยนอกจากขอมุมนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็นั่งพูดคุยคนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่คนอื่นเห็นก็คือคนอื่นเห็นว่าเด็กคนนี้นั่งคุยคนเดียวเลยนะครับคือนั่งคุยคนเดียวเลยแบบประมาณว่าแบบนั่งคุยคนเดียวแบบไม่เหมือนกับนั่งคุยกับคนอื่นอยู่แต่ว่าคนคนนั้นไม่มีอยู่จริงคนเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขารู้จักไงเขาก็เลยมองว่ามันก็คงไม่ได้บ้าหรอกอะไรแบบนี้แต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะส่วนเด็กคนนี้ก็คือไม่สนใจสภาพแวดล้อมเลยไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงฉันก็ไม่สนใจฉันไม่แยแสฉันจะคุยของฉันคนเดียวฉันจะคุยแต่เพื่อนในจินตนาการของฉันเขาก็จินตนาการขึ้นมาครับว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่เป็นครูในจินตนาการแล้วก็พูดคุยกับจินตนาการแบบนั้นเหมือนกับสิ่งนั้นมีตัวตนอยู่จริงมีชีวิตอยู่จริงนี่คือเด็กคนนี้เมื่อตอนเล็กๆครับเมื่อเด็กคนนี้เรียนอยู่ชั้นม .1 ได้มีเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาที่นั่งคู่กันกับเขาได้ขอครูในการย้ายที่นั่งไปนั่งที่อื่นโดยให้เหตุผลกับครูว่าไม่อยากนั่งกับคนโรคจิตเพราะเพื่อนคนนี้คุยกับปากกา
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้ก็คือเขาก็นั่งคุยกับปากกาอยู่ครับก็คือคุยกับปากกาแบบปากกาเป็นไงอะไรเงี้ยเหมือนกับปากกามีชีวิตจริงๆแล้วก็นั่งคุยกับปากกาเพื่อนที่นั่งข้างๆเขาก็รู้สึกว่าคนนี้โรคจิตเขาไม่อยากนั่งด้วยก็เลยขอย้ายที่นั่งแล้วเด็กคนนี้ก็ยังมีอาการอื่นๆอีกเช่นเล่นกีตาร์ในจินตนาการก็มีครับอยู่ดีก็แบบเล่นขึ้นมาดีดขึ้นมาเลยอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงมันไม่มีอะไรอยู่จริงนึกออกไหมมันไม่มีกีตาร์อยู่จริงก็ดีดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาหรือว่านั่งพูดคุยกับเพื่อนตอนที่นั่งกินข้าวก็มีชอบนั่งกินข้าวคนเดียวก็คุยกับเพื่อนในจินตนาการคนเดียวแล้วระหว่างกินข้าวก็นั่งคุยกับเพื่อนในจินตนาการหรืออาจจะมีอาการเช่นเวลาทำข้อสอบก็นั่งยิ้มอะไรแบบนี้ครับถามว่าทำไมก็คือด้วยความที่ว่าระหว่างสอบเขาก็นั่งคิดนั่งจินตนาการของเขาแล้วเขาก็นั่งพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการของเขาระหว่างทำข้อสอบคนอื่นที่เห็นนะครับภาพคนอื่นที่เห็นก็คือเขาเห็นภาพว่าแบบไอ้นี่นั่งยิ้มอยู่คนเดียวระหว่างทำข้อสอบเขาก็งงกันว่าจะยิ้มอะไรมันมีความสุขกับการทำข้อสอบขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้หรือว่ายังไงนะสงสัยแบบข้อสอบมันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยสุดท้ายความจริงก็คือไม่ใช่ครับเขานั่งคุยกับเพื่อนในจินตนาการในสมองเขาเนี่ยในหัวเขาเนี่ยเขาคิดเรื่องอื่นแล้วนะครับเขาไม่ได้อยู่กับข้อสอบแล้วอะไรแบบนี้นะเมื่อโตขึ้นมาหน่อยชั้นม.ปลายหรือว่าชั้นมหาลัยก็ยังมีอาการพูดคุยคนเดียวอยู่ดีเนาะแต่ว่าอาจจะมีการลดลงบ้างเช่นจากเดิมพูดออกมาเลยก็ทำเป็นแบบขมิบปากอะแบบอะไรคือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าพูดในใจแต่ก็ยังพูดออกมานิดๆหน่อยๆแต่พยายามไม่ให้มีเสียงออกมาเพื่อลดอาการที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าพูดคนเดียวเพราะเริ่มสนใจสภาพแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็เลยไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าพูดคนเดียวอะไรแบบนี้นะนี่คืออาการอย่างหนึ่งของคนคนหนึ่งที่เป็น Asperger Syndrome และมีอาการพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจยากมากๆนะครับคนคนนั้นน่ะไม่ใช่ใครครับคนคนนั้นก็คือตัวผมเองครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังเป็นอยู่แล้วถ้าถามว่าอาการนี้มันจะหายเมื่อไหร่นะครับคำตอบก็คือมันยากมากนะครับที่จะตอบได้ว่าจะหายเมื่อไหร่เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นอาการของภาวะโรคอย่างหนึ่งนะคือผมเคยถามหมอบอกว่าถึงแม้ว่าอายุแบบ30 40 50ก็ยังเป็นกันอยู่แต่ว่าคนที่โตๆกันแล้วเนี่ยเขาจะหาวิธีเลี่ยงเช่นแอบพูดคนเดียวตอนที่ไม่มีใครเห็นเช่นพูดในห้องน้ำพูดบนห้องนอนอะไรแบบนี้นะครับก็คือพยายามเลี่ยงไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับซึ่งนั่นแหละผมก็ต้องฝึกอย่างนั้นเอาว่าช่วงไหนที่อยากพูดคนเดียวเนี่ยก็นั่นแหละก็ต้องไปหาเวลาที่คนอื่นไม่เห็นเอาเนาะมันก็จะช่วยลดโอกาสที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นคนบ้าได้นะครับนะคือมันไม่หายครับโดยภาวะตัวนี้มันจะไม่หายนะครับแต่ว่าต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนนะครับบางคนก็ไม่เป็นนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนะส่วนหนึ่งเพราะว่ามันขาดทักษะสังคมไงนะครับคืออารมณ์ประมาณว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมแต่ว่าเด็กกลุ่มนี้มันไม่มีสังคมในชีวิตจริงเพราะว่านั่นแหละด้วยภาวะของโรคออทิสติกที่เขาเป็นนะครับออโต้ครับออโต้ที่แปลว่าออทิสติกก็คือมาจากออโต้ที่แปลว่าอยู่คนเดียวนะครับแปลว่าเซลส์นั่นแหละครับนั่นแหละด้วยภาวะเนี้ยที่เขาเป็นมันเลยทำให้เขาเข้ากับคนจริงๆไม่ได้ในชีวิตจริงในเมื่อเข้ากับคนในชีวิตจริงไม่ได้แต่มนุษย์ยังเป็นสัตว์สังคมอยู่เขาก็เลยต้องจำลองเพื่อนขึ้นมาจำลองสถานการณ์ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับอย่างผมทุกวันนี้ผมก็เป็นอยู่ก็มีเพื่อนนะครับมีครูอะไรในจินตนาการถ้าโตๆหน่อยก็มีแฟนในจินตนาการก็มีนะครับโดยสารตั้งต้นก็คือคนที่เราแอบชอบนั่นแหละครับก็เอามาเป็นแฟนในจินตนาการเรานะฮะนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็จริงๆเอาความจริงเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรือว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่าคนจะเข้าใจผิดนะครับคนจะเข้าใจว่านี่คือคนบ้าหรือไม่ก็คือคนติดยานะครับไม่มีใครมองว่าเป็น Asperger Syndrome เท่าไหร่นักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละมันก็เลยทำให้มันดูน่ากลัวมันดูแบบดูน่ากลัวดูแบบโรคจิตดูมีพิษมีภัยอะไรแบบนี้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นหรอกครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยไม่รู้ว่านี่คืออาการของ Asperger Syndrome คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยรู้จักแค่ว่าคนที่คุยคนเดียวเนี่ยคุยกับคนที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงเนี่ยมันจะมี2ประเภทก็คือคนบ้าคนโรคจิตกับคนที่ติดยาใช่ไหมครับคำถามคือคน2ประเภทนี้น่ากลัวหรือน่ารักครับแน่นอนครับคน2ประเภทนี้คงไม่มีหรอกครับว่าอุ๊ยนี่คนบ้าแบบอุ๊ยนั่งคุยคนเดียวคนบ้าอุ๊ยต้องวิ่งเข้าไปแบบกอดคนบ้าอุ๊ยแบบต้องไปแบบอุ๊ยจับมือคนบ้าอุ๊ยแบบคุยกับเขาเป็นไงเฮฮาแสนสรรค์นะครับอะไรเงี้ยหรือแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงเขาหอมเขาอะไรแบบเนี้ยมีไหมครับใครทำแบบนั้นกับคนบ้ามีไหมครับไม่มีครับเพราะว่าเวลาที่เราเกิดการตีความเนี่ยคนบ้าเนี่ยเวลาเราตีความเนี่ยเราก็จะตีความว่าคนบ้าเนี่ยคือคนที่น่ากลัวใช่ไหมคนที่มีพิษมีภัยกับเราอาจจะทำร้ายเราก็ได้อะไรแบบนี้เนาะคุยไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่คนตีความเกี่ยวกับคนบ้าในเมื่อคนติดยาก็เหมือนกันนะครับคนติดยาคนก็ตีความว่าแบบนี้เหมือนกันคงไม่มีใครนะครับที่แบบเห็นคนติดยาแล้วแบบจะวิ่งเข้าไปกอดเขาอุ๊ยคนติดยาน่ารักจังเลยอะไรแบบนี้นะครับคงไม่มีนะครับคงไม่มีนะครับอาจจะมีก็ได้นะครับเดี๋ยวพูดว่าไม่มีอาจจะมีก็ได้แต่ถ้ามีก็คงเป็นส่วนน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเกิดการตีความไปแล้วว่าคนที่คุยคนเดียวคือคนติดยากับคนบ้าแล้วคน2ประเภทนี้
ไม่ได้น่ารักครับคน2ประเภทนี้น่ากลัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือคนก็เลยเข้าใจว่ากลุ่ม Asperger syndrome ที่มีอาการพูดคนเดียวก็คือคนที่เป็นคนบ้าหรือคนติดยาไปด้วยมันเลยเกิดการตีความให้กลัวคนประเภทนั้นไปด้วยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่คนบ้านี่ไม่ใช่คนติดยานะนี่คือคนที่เป็น Asperger syndrome นะครับถ้าเข้าใจแบบนี้นะก็อาจจะไม่กลัวแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรนะครับมันไม่ได้น่ากลัวเพราะมันไม่ใช่คนบ้านะครับมันไม่ได้น่ากลัวแค่ว่าเขาไม่เข้าใจมากกว่าเนาะทีนี้คำถามว่าแล้วจะแยกออกจากกันได้ยังไงว่าอันนี้คือคนบ้าหรือว่าคนที่เป็น Asperger syndrome คำตอบง่ายๆก็คือคนบ้าคือคนที่ไร้สติไม่มีสตินั่นเองเขาจินตนาการว่าคนในจินตนาการมีอยู่จริงนะครับและเขาเข้าใจว่ามีอยู่จริงๆมีตัวตนอยู่จริงๆว่าง่ายๆก็คือเขาจินตนาการว่าแบบเขาคุยกับคนในจินตนาการกับเพื่อนเขาจินตนาการว่าเขาคุยกับพระเจ้าเขาเข้าใจว่าพระเจ้าเพื่อนมีอยู่จริงแต่ Asperger syndrome เนี่ยรู้ครับว่าไม่มีอยู่จริงรู้ครับว่านั่นคือจินตนาการที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองเฉยๆร้อยทั้งร้อยทุกคนรู้หมดครับทั่ว Asperger syndrome คือมีสติตามปกติไงเรื่องของ conscious เนี่ยครับ consciousness หรือสติเนี่ยเขาปกตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้ตัวครับว่าจินตนาการที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อนในจินตนาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีตัวตนอยู่จริงๆในชีวิตจริงนั่นเป็นเพียงแค่จินตนาการของเขารู้ครับนี่คือความแตกต่างระหว่างคนบ้ากับ Asperger syndrome เพราะฉะนั้นถ้าคุณสงสัยคุณก็แค่เข้าไปทักไปคุยกับเขาถ้าเกิดว่าพอทักปุ๊บเขาหยุดคุยกับคนในจินตนาการแล้วเขากลับมาคุยกับคุณได้ตามปกติอย่างนั้นก็คือจบแล้วครับก็คือไม่ใช่คนบ้าแน่นอนครับนี่คือความแตกต่างครับก็คืออาการนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่หายขาดครับมันยังจะมีอาการอยู่บ้างแต่จะดีขึ้นได้จากการรักษานะถามว่าแล้วเราจะมีวิธีช่วยเหลือเขายังไงทำให้เขาพูดคนเดียวน้อยลงคำตอบก็คือก็ต้องให้เขาพูดคุยกับเพื่อนที่มีตัวตนอยู่จริงๆให้ได้มากขึ้นนะครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขาคุยกับเพื่อนที่มีตัวตนอยู่จริงที่มีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงๆเขาก็จะคุยกับเพื่อนในจินตนาการลดลงไปเองนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าจะช่วยเหลืออย่างไรก็ต้องเสริมทักษะสังคมเขาให้ดียิ่งขึ้นนี่คือการช่วยเหลือเนาะแต่ผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยอาการที่มันยังคงเหลืออยู่ยังไงมันก็ไม่หายขาดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันก็เอามาใช้เป็นข้อดีก็ได้นะครับอย่างเช่นเวลาเราซ้อมพรีเซนต์อย่างเงี้ยเวลาเราซ้อมต้องไปคุยกับคนเวลาเราซ้อมต้องไปพูดบนเวทีอะไรแบบเนี้ยเราก็ใช้สิ่งที่เรามีในส่วนนี้เอามาในการที่จะเอามาเป็นการซ้อมก็ได้มันจะเป็นการซ้อมที่พูดคุยเหมือนจริงเพราะว่ามันอารมณ์เหมือนกับกำลังคุยกับคนนั้นอยู่จริงๆเลยอะไรแบบนี้แต่ที่สำคัญก็คือคุณก็ต้องซ้อมในขณะที่มีแต่คนที่เข้าใจคุณหรือว่าอยู่คนเดียวนะครับคืออย่าพูดคุยในที่สาธารณะหรือที่มีแต่คนอื่นอยู่อะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นคนบ้าได้อะไรแบบนี้เนาะเพราะเราคงจะไม่มานั่งอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหรอกนะมันก็มีทั้งคนที่เปิดใจและไม่เปิดใจถ้าไม่เปิดใจตัดทิ้งไปเลยครับแต่ถ้าเปิดใจเราก็คงไม่เสียเวลาเล่าให้ทุกคนฟังถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือพยายามคุมตัวเองให้คุยคนเดียวให้น้อยที่สุดเนาะพยายามหาเพื่อนที่เขาพอเข้าใจเราช่วยกันสะกิดเตือนกันเนาะแล้วเราก็แอบไปคุยคนเดียวในช่วงที่แบบไม่มีคนอื่นอยู่ก็ได้นะครับที่ผมแนะนำด้วยวิธีนี้เพราะผมรู้ครับว่าไอการพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในจินตนาการเนี่ยมันไม่มีทางที่จะบังคับให้เป็นปกติ 100% 24 ชั่วโมงได้นะถ้าอย่างนั้นจะอึดอัดและเครียดมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้วิธีปลดปล่อยนะครับในช่วงเวลาไหนที่ไม่สมควรพูดคุยคนเดียวเพราะสังคมไม่ยอมรับก็อย่าคุยคนเดียวแต่ถ้าช่วงเวลาไหนที่สามารถพูดคุยคนเดียวได้แอบคุยคนเดียวได้เวลานั้นเราก็ปลดปล่อยคุยคนเดียวเหมือนกับที่หมอแนะนำผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราอาจจะไปแอบคุยแบบในห้องนอนอยู่คนเดียวนั่งคุยกับหมอคุยกับอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะนั่นแหละครับด้วยการที่ว่าอาการมันไม่หายขาดไงเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกที่จะมองว่างั้นเราปลดปล่อยในเวลาที่สมควรปลดปล่อยดีกว่าเนาะควบคู่กับการรักษาเพื่อให้อาการนี้มันน้อยลงจะประมาณนี้น่าจะเวิร์กสุดครับเนาะนั่นแหละแล้วก็นั่นแหละก็คือด้วยอาการมันไม่หายเนาะ30 40 50ก็ยังเป็นกันอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะลดลงได้อะไรแบบนี้เนาะด้วยการพัฒนาเรื่องทักษะสังคมให้ดีขึ้นมันอาการพวกนี้มันก็จะลดลงได้เหมือนกันครับคิดออกอย่างหนึ่งนะว่าโควิดมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องใส่แมสใช่ป่ะเวลาเราใส่แมสเนี่ยเราคุยคนเดียวได้ครับ เพราะไม่มีใครเห็นแต่ว่าต้องอย่าคุยออกเสียงนะครับคือถ้าเกิดว่าอย่างผมโตขึ้นอย่างเงี้ยผมก็หาวิธีแบบเช่นเวลาอยู่ข้างนอกเวลาคุยคนเดียวบางทีก็อาจจะแค่ทำปากขมุบขมิบเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ออกเสียงอะไรแบบเนี้ยถ้าเด็กๆมันออกเสียงไงแต่ว่าโตเนี่ยอาจจะแค่ทำปากขมุบขมิบเฉยๆเวลาใส่แมสเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นปากที่เราขมุบขมิบครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่รู้เรื่องนี้ นี่ก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของโควิดนะครับที่ว่าเวลาใส่แมสแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นครับว่าเราทำปากขมุบขมิบอะไรอย่างนี้ถ้าเราไม่ออกเสียงนะแต่ถ้าเราออกเสียงเขาก็คงรู้แหละ นั่นแหละอะไรแบบนี้นั่นแหละก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของโควิดนะมองว่ามันเป็นข้อดีไปอะไรแบบนี้อันนี้เป็นมุกขำๆให้นะครับจริงๆโควิดก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ว่านั่นแหละเป็นมุกให้เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าอาการของโรคนี้เป็นสิ่งที่อธิบายได้ยากมากนะครับ
เป็นหนึ่งในอาการของกลุ่มออทิซึมที่อธิบายได้ยากที่สุดแล้วนะครับผมก็พยายามจะอธิบายเท่าที่ทำได้ให้คนปกติทุกคนเนี่ยเข้าใจเนาะว่ามันต่างจากคนบ้าอย่างไรอะไรแบบนี้มันคืออะไรแบบนี้เนาะมันก็คือเหมือนกับเขาสมมุติว่าคนคนนั้นน่ะมีตัวตนอยู่จริงแล้วก็พูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับคนคนนั้นจริงๆเลยอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงๆคนคนนั้นน่ะไม่มีอยู่จริงเนาะถ้าเป็นในเด็กเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าคุยกับแม่ซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรแบบนี้เป็นความเชื่อของคนไทยเนาะแต่ว่านั่นแหละอายุ30 40 50ก็ยังเป็นกันอยู่นะครับก็จะแม่ซื้อกันยาวๆอย่างนั้นเลยก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะครับนั่นแหละอะไรอย่างนี้เนาะก็พยายามจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วนะทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายครับก็คือสาเหตุอาการของโรคว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับคือต้องตอบตรงๆว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยไม่ทราบครับคือผมไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคือผมเคยถามหมอก็ตอบว่ามันเป็นอาการอย่างหนึ่งของโรคนะครับมันเป็นสิ่งที่ขาดทักษะสังคมคือเพราะขาดทักษะสังคมเลยทำให้เป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกคุณไปว่ามันคุยกับคนในชีวิตจริงไม่ได้มันก็เลยต้องสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาเองอะไรแบบนี้เนาะอันนี้คือสิ่งที่หมอบอกผมหมอก็ยังบอกผมแค่นี้ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าข้อมูลจริงๆมันคืออะไรเพราะว่าผมก็พยายามหาแต่หาไม่เจอเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าถ้าผมเดานะครับอันนี้ผมคาดเดานะครับเดาจากความเห็นส่วนตัวผมเดาว่ามันเกิดจากพัฒนาการบางด้านที่ดีเลย์ครับคืออย่างนี้ครับคือคนเราเนี่ยมันจะมีพัฒนาการ4ด้านนะครับก็คือด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาใช่ไหมทีเนี้ยมันมีนักจิตวิทยาพัฒนาการคนหนึ่งเขาได้คิดทฤษฎีพัฒนาการ4ขั้นเอาไว้ที่เป็นเรื่องของสติปัญญาก็คือ Piaget นะครับคนนี้พูดถึงบ่อยมากนะครับ Piaget เนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ก็พูดนะครับแล้วคลิปหลังจากนี้เลยเนี่ยก็จะพูดอีกนะครับ Piaget ที่จะพูดบ่อยมากนะครับเพราะว่าเราใช้เขามาอ้างอิงบ่อยมากนะครับคืออย่างนี้คือเพียเจเนี่ยเขาได้บอกว่ามันมีเด็กในช่วงอายุ 2-7 ปีเนี่ยเรียกว่าขั้นก่อนปฏิบัติการคิดนะครับเด็กในวัยนี้จะมีลักษณะของอีโกเซนทริซึมนะครับที่ได้พูดไปในคลิปเรื่องความไม่ยืดหยุ่นทีนี้อีโกเซนทริซึมเนี่ยถามว่ามันมีผลอย่างไรนะครับมันมีผลเกิดได้ทั้งหมด3อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นก็คือเรื่องของอีโก้นิสัยที่มีอีโก้ยึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางอย่างที่2เรียกว่ากฎการอนุรักษ์อย่างที่3เรียกว่าการสมมุติสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงให้มีอยู่จริงหรือว่าสมมุติสิ่งที่ไม่มีชีวิตใช้คำนี้ดีกว่าชัดเจนกว่าสมมุติสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีอยู่จริงนึกออกไหมสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่จริงสมมุติขึ้นมาว่าให้มีชีวิตอยู่จริงนี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของเด็กกลุ่มอายุประมาณ 2-7 ปีนะครับก็คือสมมุติเลยครับเช่นเด็กเล่นกับตุ๊กตาแบบนี้ก็นั่งพูดคุยกับตุ๊กตาอะไรแบบนี้สมมุติว่าตุ๊กตามีชีวิตอยู่จริงอะไรแบบนี้จริงๆเนี่ยขั้นอีโกเซนทริซึมเนี่ยขั้นที่2ขั้นก่อนปฏิบัติการคิดมันอาจจะมีมากกว่านี้เนาะแต่ว่าเอาหลักๆประมาณนี้แล้วกันแต่ประเด็นที่เราสนใจที่สุดก็คือเรื่องของการสมมุติสิ่งไม่มีชีวิตให้มีชีวิตจริงนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เราสนใจที่สุดนะนั่นแหละเหมือนกับเด็กนั่งคุยกับตุ๊กตาอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งพูดคุยกับตุ๊กตาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ป่ะเหมือนกับตุ๊กตามีชีวิตจริงๆอะไรแบบนี้ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเด็กอายุ2-7 ปีย่านนี้นะครับตามที่เพียเจบอกนะครับแต่ว่าออทิสติกด้วยความที่ว่ามันดีเลย์ผมก็เลยมองว่าไอ้ขั้นเนี้ยไอ้ขั้นเนี้ยในส่วนของอีโกเซนทริซึมแบบเนี้ยมันจะคงอยู่ตลอดไปมันหมายความว่าพอเด็กเกิน7 ปีเด็กปกติพออายุเกิน7 ปีเนี่ยจะลดลงเองไปแล้วอาการนี้ก็จะหายไปแต่ว่าในเด็กออทิสติกเนี่ยในกลุ่มแอสเพอร์เกอร์เนี่ยจะยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆไออาการนี้เพราะว่ามันสอดคล้องกันกับอีโกเซนทริซึมนะครับที่ผมพูดไปในคลิปความไม่ยืดหยุ่นที่ผมบอกว่ามันจะคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะมันจะไม่ลดลงเองโดยธรรมชาติมันสอดคล้องกันไงครับผมก็เลยมองว่าไอการที่เด็กเนี่ยสมมุติบทบาทไอการสมมุติเนี่ยไม่ใช่บทบาทไอการสมมุติสิ่งไม่มีชีวิตให้มีชีวิตเนี่ยผมเลยมองว่ามันยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆมันไม่หายไปเองโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็มันก็ติดตัวน้องไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งถึงวัยรุ่นจนกระทั่งถึงเป็นผู้ใหญ่ก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันคือพัฒนาการในด้านนี้ที่มันดีเลย์นั่นเองมันก็คือพัฒนาการในด้านที่ว่าไอ้สมมติสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยให้มีอยู่จริงเนี่ยมันดีเลย์ต่อไปเรื่อยๆมันก็เลยยังทำให้เขายังคงมีไอ้สิ่งที่สมมติสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงให้มีอยู่จริงให้มีชีวิตอยู่จริงเนี่ยต่อไปเรื่อยๆทั้งที่จริงเด็กอายุเกิน7 ขวบจะหายแล้วโดยธรรมชาติแต่ว่าสำหรับเด็กกลุ่มออทิสติกเนี่ยจะยังคงอยู่ตลอดไปอะไรแบบนี้ครับอันเนี้ยผมคาดนะครับผมคาดจากอย่างนี้มันก็เลยทำให้เขาสมมุติสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะสมมุติโต๊ะเก้าอี้เตียงต้นไม้อะไรก็แล้วแต่หรือว่าตุ๊กตาหรือว่าสมมติเพื่อนเฉยๆก็ได้สมมติแฟนก็ได้อย่างเงี้ยผมก็เป็นนะครับสมมติแฟนในจินตนาการอะไรแบบนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็ยังเป็นอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆมันก็คือเป็นสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าด้วยพัฒนาการด้านนี้ที่มันดีเลย์ด้านสติปัญญาในส่วนของอีโกเซนทริซึมนะครับที่มันดีเลย์มันก็เลยเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็พอจะจับทฤษฎีของ Piaget มาในการอ้างอิงได้ว่าอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ก็ได้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่แน่ใจว่าใช่จริงๆหรือเปล่าจะถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เนาะก็ถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวจากคนที่เคยเรียนจิตวิทยาพัฒนาการมาแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีส่วนทำให้ทุกๆท่านเข้าใจเรื่องของการพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในจินตนาการของกลุ่ม Asperger ได้ไม่มากก็น้อยครับก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่ามันเข้าใจยากจริงๆเนาะนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ